ลิปนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะคะก็จะมาเล่าเรื่องราวนะคะประสบการณ์จากประสบการณ์มุมมองของเอาเป็นว่าเพื่อนน้องเพื่อนพี่น้องคนหนึ่งที่ผ่านมานะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ฉันอยากจะเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่มีใครเขาแคร์คุณมากขนาดนั้นค่ะคือถ้าคุณกำลังเจอเหตุการณ์ที่คุณกำลังถูกบูลลี่หรือคุณกำลังรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนคนหนึ่งในอาจจะเป็นในที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยหรือที่ทำงานหรือแม้กระทั่งในสังคมที่คุณอยู่ประจำคุณรู้สึกว่าคนไม่ชอบคุณรู้สึกว่ามีคนเขาจับกลุ่มเมาส์คุณนินทาคุณแล้วคุณก็เป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นแล้วมันทำให้คุณเป็นทุกข์ไม่อยากที่จะไปทำงานไม่อยากที่จะไปเรียนไม่อยากที่จะออกไปพบใครอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะใช้เวลากับตัวเองอยากจะดูซีรีส์ทั้งวันบางคนเครียดมากถึงอยากที่จะกินตลอดเวลาแจนก็เคยเป็นคนคนนั้นค่ะที่เครียดแล้วก็อยากจะกินแล้วก็อ้วนก็เครียดก็กินอีกมันเป็นวงจรที่แย่แบบนี้มาอยู่หลายปีมากๆค่ะชื่อแจนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอกันในคลิปนี้อาจจะแปลกแต่สำหรับคนที่เคยเจอกันแล้วคลิปนี้อาจจะแปลกกว่าเดิมสักนิดหนึ่งแต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็วันนี้หัวข้อที่จะมาแชร์ให้ฟังมันเป็นเรื่องราวหนึ่งในชีวิตแจนค่ะแจนตอนนี้ก็อายุ40บวกแล้วก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะคะหัวข้อนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยแจนก็จะมาแชร์ถึงประสบการณ์ตอนที่แจนเคยเป็นแอร์โฮสเตสค่ะแจนเคยเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ประมาณ5ปีค่ะแล้วก็เริ่มเข้าไปเป็นเนี่ยอายุก็ไม่ได้เด็กแล้วเพราะว่าตอนที่เราเริ่มสมัครเนี่ยเราแบบได้ยินเพื่อนบอกว่าสมัครได้ถึงอายุ24เองตอนนั้นที่เราได้ยินเนี่ยเราอายุ25แล้วก็คิดว่าคงสมัครไม่ได้จริงๆแหละก็เลยไม่ได้สนใจที่จะหาข้อมูลสมัครเลยค่ะจนถึงจุดหนึ่งที่บ้านมีปัญหาเรื่องการเงินก็เลยคิดว่าเราอยากที่จะได้รายได้ที่มาช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องเป็นภาระแต่จริงๆคือตอนนั้นก็ไม่ได้ขอเงินที่บ้านใช้อยู่แล้วก็คือค้าขายนู่นนี่ของตัวเองอยู่แบบพรีออเดอร์บ้างอะไรเงี้ยค่ะจนสมัครแอร์ไปอันนี้บทเรียนแรกที่ได้ก็คือว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้ฮิต manifest แบบทุกวันนี้ที่เราจะเห็นกันว่าคนออกมา manifest กันใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาฮิตหนังสือที่ชื่อว่า The Secret หรือกฎแห่งแรงดึงดูดอันนี้ค่ะคือตอนนั้นน่ะมันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นได้เพราะว่าตอนที่ไปดูหมอดูเนาะไพ่24หมอดูเราถามเขาว่าเราเป็นแอร์ได้ไหมเพราะจันเริ่มสมัครตอนอายุประมาณ28แต่ว่าจันมาได้จริงๆน่าจะ30หรือ31อะค่ะคือสมัครรวมแล้วน่าจะ17หรือเกือบ20ครั้งรวมทั้งในประเทศแล้วก็บินไปสมัครที่ต่างประเทศด้วยค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็ไปดูหมอดูเนาะเขาก็บอกว่าเป็นไม่ได้หรอกอ้วนไปเราก็รู้สึกโอ้โหแบบหมอดูเอาความคิดเห็นส่วนตัวมาประกอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เสียเซลล์นะคะแจนเสียเซลล์แล้วก็แต่ก็แจนก็รู้สึกว่าไม่อ่ะแจนเป็นได้เดี๋ยวจะลดความอ้วนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ลดค่ะเพราะว่าเราเครียดเราก็ไม่ได้ลดนะก็กินเป็นวงจรที่ไม่โอเคอย่างที่บอกไปจนแบบแฟนก็หาข้อมูลให้สมัครเรื่อยๆจนครั้งสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะมันมีสายการบินเปิดใหม่ที่ประเทศไทยพอดีเป็นสายการบินทางยุโรปซึ่งทุกๆอย่างในชีวิตที่เขามีคำพูดที่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมออันนี้ฉันก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นฉันได้เข้าสู่วงการการตลาดทำโรงแรมเป็นบริษัทในที่เป็นบริษัทแม่ที่คอนโทรลเขาเรียกว่าอะไรดูแลโรงแรมในเครืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ไปสมัครงานทำแบบองค์กรเพื่อสังคมองค์กรหนึ่งที่มีสีฟ้าแล้วที่ไปอยู่ตามห้างเป็นพนักงานเป็นสตาฟวัยรุ่นที่คอยขอบริจาคค่ะอันนั้นน่ะมันทำให้ฉันฝึกความอดทนฉันต้องเดินเข้าแบบมีบางครั้งอะลงพื้นที่แล้วต้องไปลงริมถนนก็เข้าตึกแถวริมถนนนะคะกับคนที่เขาทำมาก่อนเราเพื่อซูเปอร์ไวส์เราก็ต้องเข้าทุกบ้านเข้าทุกหลังฉันก็รู้สึกว่าแบบทำไมเราต้องมาทำตัวเหมือนเซลล์น็อกดอร์เลยอะอะไรเงี้ยแ
แต่จันก็ได้นะคะจันเข้าไปคุย10 คนจันได้4ก็ถือว่าเป็นสถิติที่โอเคมากๆเพราะว่าจันขายคือจันเป็นนักขายเพราะว่าพ่อเห็นพ่อขาเป็นแบบนักขายมาตั้งแต่เด็กทีนี้มันก็คือพอทำไปได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายของแจนเขาให้เราออกเองหมดเลยสมมติว่าต้องไปเชียงใหม่ฉันก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายค่ารถค่าที่พักทุกอย่างเองแล้วพอเราหาคนได้น้อยมันเลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้มีส่วนต่างเลยกับกลายเป็นว่าขาดทุนซะด้วยซ้ำก็เลยออกพอออกแล้วเนี่ยพอแอร์ที่เนี่ยเขาเปิดรับสมัครปรากฏว่าสายการบินเนี่ยค่ะเขาเหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์ขององค์กรเพื่อสังคมองค์กรนี้แล้วการสัมภาษณ์ครั้งที่2ของแจนนะคะเป็นคนฝรั่งคนยุโรปเขามาสัมภาษณ์เองแจนก็พูดถึงงานนี้ว่าจะไปทำงานแบบนี้แจนแบบต้องใช้ความอดทนแบบนี้เราเจอเรื่องลำบากใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแจนคิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเลือกแจนค่ะก็ได้ปรากฏว่าได้ทั้งที่น้ำหนัก64แล้วน่าจะปริมากคือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าตอนนั้นนะคะแจนmanifest ตัวเองไงรู้ไหมคะแจนเอาเหมือนกับทำแบบเป็นการ์ตูนตัวเองอยู่ใน PowerPoint เป็นการ์ตูนนะคะแล้วก็แบบเปิดเพลงแบบ I believe I can fly อย่างเงี้ย I believe I can touch the sky อย่างนี้เลยเปิดทุกวันแล้วก็มีเพลงอะไรอีกนะเป็นเพลงของวิทนีย์ ฮูสตันนะคะจะจำเพลงไม่ได้เดี๋ยวถ้าจำได้จะใส่ไว้ในจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้อาจจะเด็กๆหลายๆคนน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่ทันคือฟังทุกวันแล้วเราก็มองแล้วก็ทำแบบเป็นภาพเครื่องบินทำเป็นแบบเขาเรียกเป็นเหมือนกับวิดีโอให้ตัวเองดูทุกวันในหน้าคอมอะค่ะนี่คือการ manifest อย่างหนึ่งจันเชื่อว่าจันทำได้ในเทคนิคในหนังสือ The Secret เขาบอกให้เราขอแล้วเราเชื่อแล้วก็รับคือจันก็ขอคิดในใจว่าได้แน่แล้วก็เชื่อว่าเราเป็นได้แล้วเราก็รับปรากฏว่าได้ทั้งที่อ้วนตุบอย่างนั้นคือแม่ก็ยังแซวว่ามันอ้วนอย่างนี้สายการบินนี้เขารับเนอะอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เข้าไปทีนี้ด้วยความที่ว่าแจนไม่เคยทำงานประจำนานๆมาก่อนเพราะว่าแจนจบกฎหมายแล้วก็เส้นทางการเดินของคนเรียนกฎหมายก็คืออ่านหนังสือสอบเนติบัณฑิตสอบผู้พิพากษาอัยการก็ไม่ได้เข้าไปในทำงานในองค์กรที่มีคนเยอะๆแล้วก็ทำเป็นระยะเวลานานไม่มีคือเคยทำบริษัทหนึ่งเป็นเลขาอยู่1 ปีก็มีแต่ผู้ชายเพราะเป็นบริษัทแบบ develop ค่ะเป็นโปรแกรมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำถึงจะทำโรงแรมก็ทำอยู่แป๊บเดียว6 เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเราไม่รู้เลยว่าสังคมข้างนอกเนี่ยมันเป็นสังคมที่โหดร้ายขนาดไหน คือแจนเป็นคนที่ต้องบอกก่อนว่าแจนเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนรักเพื่อนมากรักพวกพ้องสุดๆแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ใช่พวกพ้องจริงๆแล้วจะเป็น introvert ค่ะฉันก็จะไม่ได้แบบ open ให้ใครง่ายๆแต่ถ้าเกิดฉันรักแล้วก็รักเลยทีนี้พอเข้าไปเนี่ยก็เจอตั้งแต่ด่านแรกเลยเพื่อนคนนึงก็ตอนที่ก่อนเทรนคือเขาก็ปรึกษาเราเรื่องว่าจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เด็กกว่าเราประมาณเด็กกว่าแจนน่าจะ 2-3 ปีก็ตอนที่รู้ว่าได้เหมือนกันเขาก็มายืมเงิน 5,000 หรือ 5,500 นี่แหละเพื่อไปทำวีซ่าหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายไปก่อนนะคะแจนก็ให้เขายืมแล้วแจนก็คิดว่าแจนเป็นเพื่อนเขาแต่ปรากฏว่าพอเราไปเทรนจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนกับแจนเลยทันที่แจนให้เขายืมเงินเราก็เสียใจดอกแรกแต่เราก็เข้าใจว่าคนแบบโอเคไม่อยากเป็นเพื่อนกันเราก็ไม่เป็นไรแต่เราก็เสียใจว่าเราก็ช่วยเหลือเธอนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนช่วยก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แค่คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาดีกับเรามากมายอะไรค่ะพอเข้าไปได้ปุ๊บเนี่ยคือคนมักจะคิดว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเป็นอาชีพสวยหรูเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคนที่เขาจะโชว์อะค่ะเขาไม่โชว์ความด้านมืดหรือว่าความnegative หรือความไม่ดีให้เราเห็นหรอกเพราะว่าทุกๆคนเวลาเขาโชว์อะไรที่หน้า Facebook ของตัวเองเนี่ยเขาก็จะโชว์แต่ความทางด้านบวกนอกจากบางคนที่มีความ negative มากๆที่จะบ่นกลด่าอะไรเงี้ยค่ะแต่คนจะโชว์แต่ด้านดีเท่านั้นทีนี้เนี่ยงาน Air Hostess มันเป็นงานที่ไม่ได้หนักทำเสร็จแล้วก็จบไม่ได้เจอลูกค้าเดิมซ้ำๆแต่ข้อเสียคือมันเสียสุขภาพมากเลยเพราะว่าจันบินไปยุโรปเสร็จแล้วจะต้องบินต่อไปอเมริกามันไทม์โซนมันต่างกันจันต้องกินยานอนหลับไม่งั้นนอนไม่ได้ติดยานอนหลับที่ซื้ออเมริกาค่ะเป็นอนุพันธ์ของยาแก้แพ้อย่างหนึ่งอยู่เหมือนยูนิซอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดมาตลอดตั้งแต่ทำงาน4 ปีต้องกินเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแก่ขึ้นเพราะว่าผิวแห้งอะไรเงี้ยคือ
มีปัญหาสุขภาพและสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นความทุกข์ทรมานก็คือว่าสังคมมันโหดร้ายมากเลยค่ะสังคมข้างนอกเนี่ยมันโหดร้ายอันนี้ก็อยากจะฝากให้กับน้องๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ที่ยังแบบมีความแฮปปี้กับเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงรักกันช่วยเหลือกันถ้าเป็นน้องมหาลัยอาจจะแบบแชร์เลคเชอร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากจะบอกว่าเราต้องเตรียมพร้อมกับการที่เราจะไปอยู่สังคมข้างนอกที่ต่างพ่อต่างแม่ต่างแบ็กกราวด์แล้วก็นิสัยที่ต่างกันมาจากคนละที่ฉะนั้นคือคนทุกคนไม่เหมือนกันแจนเข้าไปเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทที่เป็นน้องผู้ชายค่ะอยู่กลุ่มหนึ่งสนิทกัน3 คนน้องคนหนึ่งก็น่ารักทุกวันนี้ก็ยังน่ารักแต่น้องคนหนึ่งเนี่ยเขาก็น่ารักแล้วเขาก็สนิทกับแจนแล้วก็ตอนแรกๆที่เราบินด้วยกันน่ะแจนจะทำกับข้าวคือแจนเป็นคนที่หุงข้าวกินแล้วก็เอากับข้าวไปทำบางทีหิ้วปลาทูไปเพราะว่าเราบินไปยุโรปไปอเมริกา18 วัน20 วันนะคะฉันก็จะทำกับข้าวมีอาหารไทยกินตลอดเพราะฉันจะไม่ได้ชอบกินแบบพวกเบอร์เกอร์หรืออาหารฝรั่งที่นู่นอาหารมันก็ราคาสูงแต่ก็กินนะคะแต่ก็ถ้ามีของจากบ้านไปมันก็โอเคกว่ามีข้าวอย่างน้อยก็มีข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันก็ทำกับข้าวเขาก็มากินที่ห้องเราก็สนิทกันคุยกันไปกินข้าวเวลาอยู่เมืองไทยก็นัดกันกินข้าวตลอดจนอยู่มาวันหนึ่งบริษัทปรับโครงสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แจนจะต้องบินคือปกติแล้วเวลาบินนะคะมันแล้วแต่ตารางสมมติว่าตารางนี้ออกมาเราต้องบินกับใน A B C D E F G อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยู่กับคนทีมเนี้ยไปตลอดทั้งทริปถ้าทริป14 วันก็คือ14 วันถ้าทริป3 วันก็แค่3 วันแล้วพอทริปได้มันก็จะสลับแรนดอมไปใหม่ทีเนี้ยแจนดันต้องไปอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่รอเครื่องบินใหม่มาแล้วก็บินกันอยู่แค่น่าจะคน20 คนแค่20 คนนอกนั้น200 คนเขาไปบินกันแบบรวมคือแรนดอมทีมันก็กระจายกันไปฉะนั้นคือเวลาเรามีปัญหากันหรือเราคอมเมนต์กันมันก็จะจบแค่ตรงนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็แยกกันไปอะค่ะมันก็จะไม่ได้มีปัญหาที่ก่อให้มันเป็นปัญหาแบบสุมในอกขนาดนั้นทีนี้แจนก็อยู่ในกลุ่มที่บินวนๆกันอยู่แค่20 คนถ้าจะไม่ผิดทีเนี้ยแจนมั่นใจว่าแจนไม่ใช่คนไม่ดีแล้วก็ไม่ใช่คนแปลกนะคะแจนจะว่า introvert ไหมก็ introvert นิดนึงคือสมมติว่าแจนบินไปอย่างเงี้ยค่ะแรกๆก็ยังไม่ได้มีอะไรทุกคนแจนก็มีความน้ำใจกับทุกคนเนาะแจนก็โอเคแต่แจนพูดไม่เก่งเวลาอยู่คนแปลกหน้าจะมีความแบบรู้สึกตะคิดตะขวงรู้สึกอึดอัดทำตัวไม่ถูกเวลาอยู่กับคนที่ไม่สนิทนะคะเป็นคนแบบนี้น่าจะเรียกว่า introvert เนาะทีเนี้ยแรกๆก็ไม่ได้มีอะไรแต่พอแลนด์ปุ๊บเราทำไฟล์มา9 ชั่วโมง8 ชั่วโมงบางไฟล์11 ชั่วโมงเราก็อยากที่จะเข้าห้องโรงแรมเพื่อที่จะไปคุยกับแฟนโทรหาแม่โทรหาแฟนอะไรเงี้ยแต่พวกเขาก็จะนัดกันกินลงไปดริ้งไหมลงไปกินข้าวไหมลงไปทำอะไรกินไหมไปซุปเปอร์ไหมอะไรเงี้ยคือแจนก็จะไม่ไปเพราะว่าแจนคือแจนอยากที่จะให้เวลากับคนที่รักมากกว่าให้เวลากับคนที่เราไม่ได้สนิทเพราะกลุ่มพวกนี้จะไม่ได้สนิทด้วยอะค่ะแล้วเขาก็มีความที่เหมือนเคมีคอลไม่ตรงกับเราคือบางคนเขาก็จะพูดกันเรื่องแบบเมาส์กันเรื่องซีรีส์เรื่องละครอะไรเงี้ยแต่แจนไม่ได้ดูหนังไทยอ่ะพอเขาพูดมาแจนก็ไม่รู้เขาก็คุยกับแจนไม่สนุกอะไรเงี้ยค่ะคือไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันบางคนก็ซื้อแบรนด์เนมหิ้วแบรนด์เนมกันแต่ว่าแจนไม่หิ้วแจนไม่ซื้อแจนก็คุยกับเขาไม่ได้อีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบแจนก็เลยไม่อยากไปก็แยกตัวออกมาปรากฏว่าพอเป็นอย่างนี้นานๆเข้าก็กลายเป็นว่าคนที่ไม่อยู่ก็ถูกเมาบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าคุณไม่อยู่ตรงนั้นนะคุณถูกเมาเป็นเรื่องปกติมากๆคือแจนอยู่แบบนั้นนะคะมาน่าจะประมาณปีกว่าๆที่ต้องอยู่กับคนกลุ่มเดิมแล้วคนกลุ่มนั้นน่ะก็บูลลี่แจนคือลองคิดดูนะคะว่าคนอายุ30ถูกบูลลี่อ่ะคือมันรู้สึกแบบเราไม่เคยรู้เลยว่าสังคมข้างนอกมันโหดร้ายขนาดนี้เลยอะคือถูกบูลลี่แบบมีครั้งหนึ่งคือจะไม่มีใครคุยกับเราแบบว่าคุยนิดหน่อยเรื่องงานหรืออะไรคนที่มีจิตใจดีหน่อยเขาก็จะคุยกับเรานะแต่ถ้าเมื่อไหร่อยู่กันกลุ่มใหญ่สมมตินั่งขึ้นรถบัสที่จะกลับโรงแรมเนี่ยก็จะไม่มีใครที่จะมานั่งข้างแจนหรือว่าอยากที่จะคุยกับแจนเลยฉันก็โอเคฉันก็โอเคก็ไม่ได้แสดงอาการของความไม่พอใจหรือก้าวร้าวหรืออะไรฉันก็อยู่ของฉันเฉยโดยที่แบบอยู่เงียบๆเนี่ยค่ะก็มีการเมาส์มีการเฮฮาปาร์ตี้กันบนรถแล้วเขาก็โยนมาให้แจนว่าโอ๊ยแจนมันนั่งเงียบๆเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นทุกข์มากๆเลยอะเรารู้สึกแย่มากเวลาไปบินแต่ละครั้งใช่ไหมคะว่ามันเป็นทุกข์ขนาดไหนอะคือสมมติจะแลนด์วันเนี้ยอาทิตย์หน้าต้องไปบินอีก6 วันเจนเป็นทุกข์ตั้งแต่วันที่4ก่อนไปบินแล้วฉันก็เครียดแล้วฉันก็บอกว่าจะไม่อยากไปอยู่อย่างเงี้ยถามว่าคนที่เขาเมาเราอ่ะเขาบูลลี่เราอ่ะเขาบูลลี่แค่ช่วงนั้นอ่ะอย่างมากพอลด5 นาทีหรือเขาจะไปเมารับหลังแจนก็อาจจะแค่นาที2 นาทีแจนคงไม่มีอะไรให้เมามากไปกว่าเรื่องที่จะไม่พูดอะไรกับใครเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องราวส่วนตัวของแจนเลยค่ะแต่จะเอามาเป็นทุกข์เป็นวันๆเป็นเดือนเป็นปีเลยอ่ะอันนี้ฉันอยากฝากนะคะว่าถ้าคุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่อ่ะฉันอยากบอกว่าคุณสงสารตัวเองเพื่อนฉันคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทเขาบอกว่าสงสารตัวเองบ้างไหมคือฉันอยากบอกว่าสงสารตัวเองบ้างค่ะว่าคุณเป็นทุกข์กับเรื่องราวกับคนข้างนอกที่เขาไม่ได้รู้จักคุณจริงๆทำไมทั้งที่เขาหยุดเมาคุณไปแล้วอะคือก็แค่ไม่ต้องแคร์ค่ะเพราะไม่มีใครเขาแคร์คุณมากขนาดนั้นเขาเมาแล้วเขาก็จบไปอาจจะมีเมาใหม่อีกก็ช่างเขาค่ะแล้วก็อันเนี้ยคือเป็นจุดที่จะรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์มากๆทุกจริงๆคืออยากจะลาออกตลอดเวลาแต่ด้วยความที่ว่าถ้าลาออกอ่ะฉันก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนที่จะได้เงินเดือนมากเท่านี้ในตอนนั้นก็ต้องอดทนทำต่อไปพอถึงจุดหนึ่งที่จะรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเลยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เฮิร์ตหนักมากเลยคือว่าแจนไม่รู้ว่าคนมันต้องมี2 หน้าหมายถึงว่าจะต้องมีแบบเบื้องลึกตื้นลึกหนาบางคือมีน้องคนนึงเขาเหมือนกับมีปัญหากับแจนก็คุยกับเขาตรงๆแจนก็พูดตรงๆแต่ปรากฏว่าแจนกลับกลายเป็นคนดูไม่ดีเพราะว่าแจนพูดตรงแต่เขาแบบมีความแบบมีเล่ห์เหลี่ยมแจนก็เลยบอกโอเคแปลว่าคนตรงๆอยู่ในสังคมยากเนาะคือบางทีการที่ตรงเกินไปอ่ะคนเขาจะมองว่าเราแบบเราเป็นแบบขวางโลกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่ว่าต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะแต่ว่าบางทีเราต้องดูคนที่เราคุยด้วยว่าเราสามารถพูดตรงได้ไหมค่ะทีนี้ก็เจอฟีดอิมแพคที่ไม่โอเคอีกแล้วกับกลุ่มเดิมนี่แหละแล้วก็ทีนี้เหตุการณ์ถัดมาก็คือว่าเพื่อนสนิทที่จันบอกว่าจะสนิทกับเพื่อนผู้ชาย2 คนที่กินข้าวในห้องแจนมาคุยมาเม้ามอยกันพอเขารู้ว่าแจนถูกบูลลี่รู้ว่าแจนถูกเมาจากคนกลุ่มนี้แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเราไม่ได้บินอยู่ในกลุ่มเดียวกันวันนั้นจันขึ้นรถบัสกับกลุ่มที่จันทำงานอยู่แล้วเขาก็ขึ้นรถบัสคันเดียวกันแต่เขาไม่ได้ทำไฟล์หรือเขาอาจจะทำไฟล์อื่นจะไม่แน่ใจแต่ว่าเขาไม่ทักทายจันเลยฉันมองหน้าเขาไม่มองหน้าจันก็จึกไปนิดนึงเนี่ยค่ะแล้วเผอิญว่าขึ้นรถบัสไปเนี่ยกระเป๋ามันตกกระเป๋าสะพายจันอะตกลงไปที่พื้นบนรถบัสแล้วเขาก็มองคือมันอยู่ข้างหน้าเขาเลยแต่เขาเลือกที่เขาจะหันหนีคือเขาไม่เก็บให้เพราะว่าทันที่รถมันกำลังโอนเอ็นแบบนี้ค่ะแจนก็เลยรู้สึกว่าคือตอนนั้นเฮิร์ตหนักมากเฮิร์ตแบบร้องห่มร้องไห้คือบอกแฟนว่าทำไมจันถึงต้องเจอแต่เรื่องแบบนี้ตลอดชีวิตเลยนะทำไมจะต้องเจอแต่เรื่องที่จะดีกับคนอื่นแล้วคนอื่นทำกับจันแบบนี้ตลอดเลยก็คือแจนทำตัวเองเป็นเหยื่อเองค่ะแจนเป็นคนดีกับคนโดยที่ไม่มองไม่ดูคือไม่ลืมหูลืมตาอย่าว่าอย่างนั้นดีกว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังนะคะแต่แค่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์พวกนี้เราไม่ได้ตั้งรับเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนมันก็เลยทำให้เราเฮิร์ตแล้วก็ไม่ได้มีใครมาเคลียร์ความคิดเราได้แล้วตอนนั้นจะไม่ได้อ่านหนังสือคือการอ่านหนังสือเนี่ยช่วยได้มากเลยกับการที่ทำให้เราเป็นคนที่มีสติปัญญาแล้วก็มีความคิดที่ดีขึ้นตอนนั้นก็เฮิร์ตหนักจนมีจุดเปลี่ยนในชีวิตอันหนึ่งที่ทำให้แซนเลิกสนใจสิ่งที่คนเมากับตัวตนเองเลยนั่นก็คือว่าแจนมีก้อนเนื้องอกที่หมดลูกตั้งแต่ก่อนบินแล้วซึ่งเขาบอกว่าใหญ่ประมาณหัวเด็กคือเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ13 เซนทีนี้หมอที่โรงพยาบาลหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลประกันสังคมเนี่ยเขาบอกว่าเก็บไว้ก่อนไม่ต้องผ่าหรอกมันเป็นเนื้องอกปกติรูปร่างมันไม่ได้ดูเป็นเนื้อร้ายเลยแจนก็โอเคก็เชื่อหมอปรากฏว่าผ่านไปประมาณปี2 ปีแจนก็ follow up ทุก6 เดือนเนาะจนเจอหมอคนหนึ่งที่ไม่ใช่หมอประจำอะค่ะเขาบอกว่าคุณมันใหญ่ขนาดเนี้ยคุณจะเก็บไว้ทำไมมันใหญ่แล้วมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะมันทำให้คุณปวดปัสสาวะบ่อยนะจันก็เอ้าหรอไม่รู้เขาก็บอกว่านัดผ่าเลยแล้วกันแต่คนผ่าเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าของไข้แจนทีเนี้ยพอตอนผ่าเนี่ยเขาก็เลือกที่จะผ่าแบบ2 กล้อง
เพราะว่าแจนมีประกันสุขภาพของบริษัททีเนี้ยน้องแจนเป็นหมอใช่ไหมคะแจนเข้าไปในห้องผ่าตัดตั้ง9 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งจริงน้องแจนบอกว่ามันนานเกินไปสำหรับการผ่าตัดแบบนี้มันนานมากแล้วออกมาซีดมากคือเสียเลือดเยอะมากแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนอะไรก็กลับบ้านปกติปรากฏว่าเวลาผ่านไปปีเดียวก็รู้สึกว่าแจน follow up ทุก6 เดือนใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันมีกลับมาใหม่แล้วก็เลยทีนี้ก็ไปตรวจกับน้องเป็นหมอสูพอดีก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐปรากฏว่าไม่สิไปตรวจที่โรงพยาบาลประกันสังคมเอกชนที่เดิมแต่ตอนนั้นไปเนี่ยไปเจอหมอที่เป็นอาจารย์หมอของน้องพอดีซึ่งเขาเป็นหมอมะเร็งนารีเขาก็ตรวจแล้วเขาก็บอกว่ามันดูแปลกๆนะมันไม่โอเคเลยก็เลยส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐที่น้องแจนทำอยู่ด้วยปรากฏว่าเขาก็ก่อนหน้านั้นแจนได้ทำน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สแกนหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ฉีดสีเข้าไปอะค่ะคือผลมันออกมาเขาบอกว่าถ้าเป็นเนื้องอกปกติมันจะเป็นลูกกลมๆเนาะแต่อันนี้มันเป็นเหมือนลูกพวงองุ่นอะมันเป็นยุบยับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเป็นยุบยับมันไม่ได้เป็นกลมๆแบบปกติแล้วมันเต็มท้องไปหมดมันกระจายเต็มท้องไปหมดเลยทีนี้แบบว่าผลมันก็ออกมาทุกคนก็ลงเสียงเดียวกันว่ามันน่าจะเป็นโรคมะเร็งแล้วมันเป็นมะเร็งชนิดที่น่าจะชนิดที่เกิดขึ้นได้น้อยมากและมักจะเกิดกับคนแก่ที่แก่มากๆแล้วและถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยแจนต้องตายภายในระยะเวลาหลักเดือนตอนนั้นแจนคิดว่าตัวเองจะตายแล้วคือเขาก็เอาไอ้ผลตรวจค่ะไปเข้าที่ประชุมในโรงพยาบาลรัฐแห่งนั้นแล้วเขาก็เอาไปหา second opinion third opinion กับโรงพยาบาลรัฐที่อื่นอีกก็เป็นโรงพยาบาลรัฐชั้นนำหมดเลยปรากฏว่าทุกที่ประชุมบอกว่ามันคือโรคนั้นแหละแล้ววันนั้นคือมันเป็นช่วงที่ทำให้แจนรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันสั้นมากเลยคืออยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าอยู่ดีเราก็เป็นโรคที่เราจะต้องตายภายในไม่กี่เดือนนึงแล้วตอนแรกฉันไม่รู้ฉันรู้แค่ว่าโอเคมันมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ยแล้วฉันขึ้นมาบนห้องแล้วเห็นน้องคนเล็กร้องไห้ฉันก็ถามเป็นอะไรเขาก็มากอดแจนแล้วเขาบอกว่าแจนอย่าตายนะแจนอย่าตายนะณโมเมนต์นั้นคือแจนรู้เลยว่าฉันต้องเป็นโรคที่ฉันต้องตายแล้วแจนเป็นลูกคนโตแล้วน้องกำลังร้องไห้แจนก็เลยได้แต่ต้องเข้มแข็งคือกั้นน้ำตาไว้แล้วก็พูดว่าไม่ตายหรอกอะไรเงี้ยแล้วตั้งแต่วันนั้นมาค่ะแม่ที่ป่วยก็จะเดินมาจับหัวแจนแล้วก็พูดว่าอย่าตายก่อนมานะอย่าตายก่อนมานะทุกวันจับหัวแล้วก็อย่าตายก่อนมานะคือแจนก็เครียดแล้วแจนก็ไม่เคยร้องไห้ให้คนที่บ้านเห็นเพราะเรากลัวว่าเขาจะเครียดกว่าเดิมและแจนก็พูดกับแฟนตลอดว่าถ้าสมมติว่าผลตรวจออกถ้าสมมติผลชิ้นเนื้อบอกว่าแจนเป็นโรคนี้จริงๆแจนขอไม่รักษานะแจนอยากจะไปสตาร์ทรถแล้วก็เอาควันเข้ารถแล้วก็ตายบนรถคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดและทรมานน้อยที่สุดเพราะว่าแจนรู้สึกว่าถ้าแจนต้องรักษาแล้วรักษาแบบรัฐบาลมันก็คงจะไม่ได้แบบประกันสังคมมันก็คงไม่ได้จะแบบดีเท่าไหร่หรือว่าถ้าต้องมีค่ายาหรือค่าอะไรบางอย่างที่จะต้องเสียนอกบัญชีแจนก็ต้องเป็นภาระของคนอื่นก็เลยบอกแฟนว่าแจนจะไม่อยู่นะถ้าสมมติผลออกมาว่าแจนเป็นแล้วก็ฉันคิดว่าตัวเองจะตายเป็นแบบนั้นนะคะ2 เดือนเต็มๆเวลาไปบินฉันก็จะแบบไม่มีอารมณ์เหมือนคนไปแต่ตัวไม่มีวิญญาณคิดว่าอยากจะเปิดประตูเครื่องบินกระโดดลงไปเลยอะไรโดยไม่ได้คิดว่ามีคนอีกหลายคนบนเครื่องแต่ว่ามันก็เปิดไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามีแรงดันคือชีวิตมันแบบมันอยู่ไปงั้นๆน่ะอยู่ไปแบบรอวันตายค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้แจนเรียนรู้เนาะว่าตอนนั้นจะไม่แคร์กับคำนินทาของใครจะไม่แคร์ว่าคนเขาจะคิดยังไงแจนนั่งสังกตายของแจนก็ไม่แคร์ว่าคนจะมองว่าแจนแบบมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ลมหายใจแจนเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้แจนมีชีวิตอยู่เขาไม่ได้เป็นคนที่หาเงินให้แจนใช้ตอนนั้นคือสิ่งที่แจนได้เรียนรู้คือเรื่องนี้เลยค่ะแจนไม่แคร์คนอื่นเลยแจนเลิกทุกข์กับคำนินทากับการบูลลี่ของคนอื่นเพราะว่าจะมีเรื่องที่หนักกว่าอยู่ตรงหน้าแล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่เป็นเดือนแม่ฉันก็คงเครียดมากๆแล้วก็มีอยู่ครั้งคือแม่ฉันจะมีหมาตัวหนึ่งที่รักมากแล้วตอนนั้นเขาเป็นโรคหัวใจแล้วเขาก็ดูเหมือนกับเขาจะไปอีกไม่นานละแม่ก็บอกว่าแจนถ่ายรูปมันไว้เยอะๆนะ
เดี๋ยวมันก็ไปแล้ววันนั้นวันที่ของแจนก็มาถึงคือวันที่แม่ถ่ายรูปแจนเยอะมากเราไปไหว้พระกันไปอะไรกันแม่ก็ถ่ายรูปจนแจนก็รู้สึกว่าสงสัยเราจะตายแล้วแหละแม่ถึงได้ถ่ายรูปเยอะขนาดนี้อ่ะก็คือเป็นโมเมนต์ที่มันเป็นทุกข์มากนี่คือทุกข์ที่สุดของชีวิตแล้วอ่ะแล้วปรากฏว่าไม่รู้ฟ้ามาโปรดหรืออะไรอะค่ะอาจารย์หมอคนหนึ่งที่เป็นหมอผู้หญิงที่เป็นอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐที่น้องจันอยู่เขาเป็นหมอเกี่ยวกับการมีบุตรยากเขาดูผลตรวจแล้วเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเขาเป็นแค่1 คนในหลายๆคนที่บอกว่าไม่ใช่แล้วเขาก็ตรวจอัลตราซาวด์ให้จันใหม่โดยปรับตั้งค่าที่แตกต่างไปอะค่ะเขาบอกมีโอกาสที่จะไม่ใช่นะแล้วแจนก็แล้วเขาก็นัดผ่าซึ่งตอนแรกอะแจนคุยกับหมอมะเร็งว่าแจนขอเจาะเข้าไปดูก่อนได้ไหมว่ามันใช่ไม่ใช่เราค่อยตัดแต่หมอมะเร็งบอกว่าไม่ได้ต้องตัดเลยทั้งหมดลูกทั้งรังไข่ทีนี้แฟนฉันก็บอกว่าถ้าเกิดฉันรอดเนี่ยเขาก็อยากจะมีลูกเขาไม่อยากให้ตัดจนหมอคนนี้บอกว่าได้ก็เดี๋ยวเขาจะเข้าไปในห้องผ่าตัดด้วยนะแล้วเขาก็จะเจาะเข้าไปดูก่อนส่องกล้องไปส่องวัดชะแง้มดูก่อนว่ามันเป็นเนื้อแบบไหนแล้ววันที่ฉันเข้าห้องผ่าตัดฉันก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะตายหรือไม่ตายแต่รู้แค่ว่าเดี๋ยวออกมาก็จะรู้ว่ามันคืออะไรและที่น่าเห็นใจมากที่สุดคือตอนที่เขาเจาะเข้าไปตอนที่เขากำลังทำการที่ถึงกระบวนการเข้าห้องผ่าตัดนะคะเขาก็ลองเตรียมพาสเตอร์ไรท์เตรียมแจนขึ้นผ่าตัดให้ดมยาสลบอะไรเงี้ยน้องจะไปนั่งอยู่ในมุมของห้องผ่าตัดแล้วก็ชะเง้อมองจอหน้าจอมอนิเตอร์รอดูว่ามันจะเป็นเนื้อแบบไหนลุ้นมากสุดท้ายแล้วมันคือเนื้อปกติแปลกใจไหมคะคือมันคือความจะไม่อยากพูดออกไปเลยมันคือความช่วยของคนหนึ่งอะที่เขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญกับการผ่าตัดส่องกล้องในการเอาชิ้นเนื้อออกมาจากหมดลูกและท้องของคนไข้อะคือต้องนึกภาพนะคะว่าก้อนเนื้อมันใหญ่เท่านี้เขาเจาะรูแจนที่ท้องแจน3 จุดเล็กๆแล้วเขาจะเอาก้อนอย่างนี้ออกมาได้ยังไงเขาต้องปั่นน้องจะบอกคือน้องจะบอกว่าเขาอะไม่แน่ใจนะคะอันนี้ขอไม่คอนเฟิร์มเขาจะต้องเอาถุงอะทางการแพทย์ใส่เข้าไปก่อนแล้วเขาจะใช้เครื่องมือในการปั่นให้เนื้อที่เป็นก้อนใหญ่แบบนี้มันละเอียดแล้วก็ให้อยู่ในถุงแล้วก็ดึงถุงออกมาทีเนี้ยอาจจะด้วยความไม่เชี่ยวชาญหรืออะไรปรากฏว่าเขาอะทำเศษเนื้อกระจายอยู่เต็มท้องจะเลยซึ่งเศษเนื้อเนี่ยตอนที่กระจายมันอาจจะมีชิ้นเล็กที่มองเห็นหรือเล็กจิ๋วหรือเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรก็ตามอะมันพอมันกระจายอยู่เต็มท้องเชื่อไหมคะว่ามีลูกนึงตอนนี้อยู่ตรงผนังหน้าท้องนะอยู่ตรงแบบใต้อยู่ตรงเหนือกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังเลยอะคือมันไม่ได้อยู่ในข้างในจริงๆอะคือเขาปั่นจนมันกระจายเต็มไปหมดแล้วเขาก็ออกมาได้บางส่วนอะแล้วเวลาผ่านไปปีนึงอะด้วยความที่เซนส์กับเนื้องอกได้ดีมันเลยโตแบบติดกันโตแล้วมันก็เลยกลายเป็นรูปร่างที่น่าเกลียดไม่ได้กลมๆอะค่ะแล้วมันก็มีก้อนอยู่ตรงผิวหนังจนด้วยคือแล้วก้อนนั้นก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่ามันเปิดขึ้นมาไม่ถึงแล้วคุณหมอใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆกับการเอาออกมาให้หมดนะคะหมอบอกหมอฝันร้ายเลยแล้วเป็นหมอที่ทำคลอดให้จันด้วยให้น็อกซ์ด้วยคือตอนนั้นน่ะจันออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วจันก็สลืมน้องก็คือมาสะกิดบอกว่าแจ้ไม่ได้เป็นมะเร็งนะคือแบบแจนแบบโล่งมากๆว่าเราไม่ตายแล้วอะคือมันคือบทเรียนมันคือประสบการณ์ชีวิตที่แย่มากๆแล้วมันทำให้แจนเป็นคนที่กลัวการเป็นมะเร็งมากๆเลยทำสุขภาพแบบจัดเต็มประกันสุขภาพจัดเต็มมากเลยหลังจากนั้นก็อันนี้คือประสบการณ์หนึ่งที่แจนได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ได้เป็นแอร์แล้วก็เรื่องการที่จะเป็นมะเร็งว่าเราไม่ต้องแคร์สายตาใครค่ะชีวิตเรามันสั้นมากคือลองคิดดูสิค่ะว่าแจนเป็นแอร์ของแจนแบบหาเงินได้ประมาณนึงส่งให้ที่บ้านได้ประมาณนึงแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็คิดว่าตัวเองจะตายชีวิตสั้นไหมตอนอายุแค่30ต้นๆเองค่ะชีวิตมันสั้นมากเราไม่ต้องไปแคร์สายตาแคร์คำคอรหาของชาวบ้านถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราเป็นคนดีของเราตั้งใจทำงานเรามีน้ำใจกับผู้อื่นแค่นั้นก็พอแล้วค่ะถ้าเขาจะเมาเราจะนินทาเราก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดีก็ปล่อยเขาไปค่ะเราไม่ต้องไปแคร์เราชีวิตมันสั้นเรารักตัวเองดีกว่าเรา
รักครอบครัวดีกว่าเราใช้เวลากับครอบครัวให้ได้มากที่สุดดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันสุดท้ายของเราหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องนึงที่เป็นแบบเรื่องคุณแม่ฉันที่จะมาเล่าให้ฟังในเอพิโซดหน้านะคะว่าน่าจะเป็นบทเรียนให้กับใครหลายๆคนที่มีปัญหากับที่บ้านหรือทะเลาะกับแม่อยู่หรืออาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจกับแม่บ่นแล้วก็เถียงกันแจนว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนซึ่งประสบการณ์นี้ของแจนก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนรอบข้างแจนได้เยอะได้หลายคนอยู่ก็ขอสรุปแล้วกันนะคะว่าสังคมข้างนอกมันโหดร้ายจริงแค่เราไม่ต้องแคร์ค่ะเราไม่ต้องแคร์ว่าเขาพูดอะไรเรารักตัวเองรักครอบครัวของเราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็มีน้ำใจกับผู้อื่นเป็นคนดีแล้วก็ใช้เวลากับคนในครอบครัวเท่านั้นก็พอค่ะแล้วก็จะไม่ตัดแต่ก็เข้ามา โอเคค่ะก็ประมาณนี้สำหรับเอพิโซดนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆพอดแคสต์ที่จะทำอยู่ในเพลย์ลิสต์อันนี้แล้วก็ไม่เป็นไรเสร็จแล้วแหละที่จะทำอยู่ในเพลย์ลิสต์อันนี้ซึ่งตัวเพลย์ลิสต์อันนี้เนี่ยก็จะมาแชร์เรื่องราวที่ฉันคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นกับผู้อื่นกับคนที่เป็นแบบวัยรุ่นหลังหรือว่าคนที่รุ่นเดียวกันหรือใครก็ตามค่ะแล้วก็จะมีอนาคตก็จะมีมาแบบสัมภาษณ์คนที่วัยต่างๆกันจากอาชีพต่างกันในมุมมองของอาชีพต่างๆนะคะก็ติดตามกันแล้วก็ฉันคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนแน่นอนนะคะก็ให้ความรักตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับไปบอกรักพ่อรักแม่บอกรักลูกแล้วก็บอกรักแฟนและสำคัญที่สุดรักตัวเองนะคะแล้วพบกันใหม่เอพิโซดหน้าค่ะ